ขวาอันนี้ข้างขวาอันนี้ก็คือเริ่มจากด้านชายใช่ไหมถ้าเราเป็นคนที่อยู่กับไม้บรรทัดกับสายวัดเราจะกะได้ง่ายเพราะว่าปกติพวกยูนิฟอร์มนะก็จะเผื่อเย็บให้เราครึ่งนิ้วบางเจ้าเซนนึงบางเจ้าครึ่งนิ้วทั้งนั้นเลยอ้วนไปไหมครูได้อยู่เนาะอันนี้ด้านไหนด้านซ้ายได้ค่ะได้ด้านซ้ายคือมันจะใหญ่กว่าด้านขวานิดนึงอะได้เท่ากันได้ใหญ่กว่าได้แต่อย่าเล็กกว่าไม่ได้เพราะเวลาเราติดกระดุมอ่ะชิ้นขวามันจะปูไงข้างล่างก็ดึงทีนี้เริ่มจับได้แล้วสวยขึ้นกว่าอันที่แล้วนะมั่นใจนิ้วเราตั้ง10 นิ้วอ่ะใช้ให้หมดเราหัดกะขนาดได้แล้วต่อไปก็ทำให้มันไวขึ้นไงตอนนี้มันก็หัดก่อนหัดเล็งดูว่าได้ขนาดที่เราต้องการไหมอย่างอยู่ในมืออย่างอยู่ในมือถ้าเราไม่ดึงด้านล่างมันจะบิดอันนี้ตั้งคิ้วด้วยใช่ไหมครูอันนี้ข้างซ้ายใช่ค่ะข้างซ้ายด้านซ้ายนี่เย็บริมอีกเส้นหนึ่งโอเคไหมอันนี้เส้นคู่ข้างเดียวตีนผีเดียวนี่แหละเป็นเส้นหนึ่งปกติเจเย็บเส้นริมนี่เปลี่ยนตีนผีไหมหรือว่าอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยเมื่อก่อนเปลี่ยนอยู่ก่อนเปลี่ยนจะมีแบบตีนผีกดคิ้วกับพอใช้ไปใช้มาเรารู้แล้วเราก็ต้องใช้แล้วแต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจแต่พอมาเรียนกับครูเงี้ยมันจะเหมือนกับมีวิธีที่ทำให้จับเส้นได้ง่ายขึ้นมันก็จะง่ายขึ้นแต่ที่แน่ๆคือเมื่อก่อนตรงนี้นี่หนูนี่แบบพับกัดแต่ตอนนี้กว่าจะได้เส้นหนึ่งนี่ใช้เวลาเลยใช่ไหมทั้งกัดทั้งวัดสังเกตได้ว่ามันไม่บิดมันจะไม่มีรอยบิดเบี้ยวเห็นปะคือถ้าจับผ้าไม่เป็นอ่ะมันจะเป็นเกลียวเลยมันจะวางลงอย่างเงี้ยมันจะเหวี่ยงขึ้นอย่างนี้นะคือบิดอ่ะมันจะไม่เรียบไงแต่ถ้าเราจับผ้าเป็นอ่ะมันจะไม่บิดไม่อะไรเลยนะข้างในอันนี้ด้านไหนนี่จับเย็บก็คือมันก็จะสวยขึ้นกว่าชิ้นแรกเห็นปะชิ้นแรกมันก็อาจจะไม่สวยแต่ชิ้นเนี้ยมันก็สวยแล้วเห็นปะคู่นี่เป็นข้างซ้ายข้างขวาเวลาเราจุดกระดุมด้านนี้อยู่ด้านซ้ายเราจะปิดมามันก็จะเห็นด้านเดียวนะมันก็จะเรียบร้อยสวยเลยโอเคค่ะ